สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามชม After Work กันอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งที่เพิ่งปลูกใหม่อันนี้อายุได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับแล้วก็มีกิ่งงอกขึ้นยาวน่าจะเกิน10 เซนแล้วนะครับก็สมควรที่จะต้องใส่ปุ๋ยแล้วสำหรับปุ๋ยที่ใช้ผมจะใช้ปุ๋ยสูตรตัวหน้าเยอะนะครับสูตรตัวหน้าเยอะก็คือสูตร2577ก็คือไนโตรเจนเยอะๆนะครับแล้วก็ธาตุอื่นๆก็รองลงมานะครับก็เน้นที่ไนโตรเจนนะครับสำหรับการใส่ก็ผมจะโรยรอบๆนี้นะครับโรยรอบๆนี้ก็คือโรยห่างประมาณ10 เซนนะครับเพราะว่ากิ่งเขายาวออกมา10 เซนเนี่ยแสดงว่ารากเขาก็จะประมาณ10 เซนเหมือนกันนะครับก็น่าจะยาวประมาณ10 เซนเหมือนกันเพราะงั้นเราก็โรยให้มันรอบๆทรงพุ่มนะครับตามสูตรเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราโรยใกล้เนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับโรยใกล้โคนเผลอๆอาจจะทำให้โคนเน่าได้นะครับเพราะว่าความเข้มข้นของปุ๋ยเยอะเนี่ยปุ๋ยมันจะดูดน้ำออกมาจากเซลล์ของลำต้นแล้วมันอาจจะเหี่ยวนะครับลำต้นมันอาจจะเหี่ยวไม่ใช่สิต้นมันอาจจะเฉานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูต้นหนึ่งนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆบางคนที่มีประสบการณ์ในการปลูกฝรั่งก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่เพื่อนที่เป็นมือใหม่อย่างผมเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องการดูแลฝรั่งนะครับหลังจากที่เราปลูกได้แล้วก็มีกิ่งยาวประมาณนี้นะครับซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็ใส่ปุ๋ยนะครับแต่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ก็ใช้ขี้วัวโรยรอบๆเลยนะครับโรยรอบๆโคนต้นเลยแต่ก็เป็นขี้วัวผมก็ไม่ได้ใช้ขี้วัวเก่านะครับแต่ผมทำให้มันเจือจางด้วยการผสมกับแกบเพราะว่าถ้าเราเอาขี้วัวที่เป็นขี้วัวยังใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่ผ่านการย่อยสลายอย่างสมบูรณ์นะครับมันก็จะมาย่อยสลายตรงนี้นะครับกระบวนการย่อยสลายก็จะทำให้เกิดความร้อนที่โคนต้นนะครับต้นฝรั่งของเราก็อาจจะเหี่ยวเฉาไปได้นะครับเพราะว่าตรงโคนมันร้อนนะครับเพราะงั้นผมก็เลยต้องผสมแกบใส่เข้ามาในขี้วัวนะครับเพื่อป้องกันเพื่อไม่ใช่ป้องกันนะครับเพื่อทำให้มันเจือจางนะครับสัดส่วนแกบกับขี้วัวเนี่ยให้มันมีแกบเยอะกว่าขี้วัวเข้าไว้นะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่ปุ๋ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับลืมไปนะครับเพื่อนๆพอเราใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยเราควรรดน้ำทันทีนะครับแต่ผมยังไม่ได้ติดสปริงเกอร์นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็ยังไม่มีเวลาทำนะครับผมก็จะใช้บัวรดน้ำเอามารดทีละต้นนะครับแถวนี้ก็จะมี20 ต้นก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าผมจะทำทีละแถวนะครับผมทำมาแล้ว60 ต้นนะครับก็ทำเหมือนอย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือทำอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับผมก็จะใช้บัวรดน้ำหิ้วแบบหิ้วนะครับก็มาตักเอาน้ำในนี้ตักเอาน้ำในคลองที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอามารดเดินรดทีละต้นนะครับถือว่าเป็นการคลายเครียดไปในตัวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรเราไม่ควรจะใช้ชีวิตที่เร่งรีบนะครับก็ค่อยๆดูค่อยๆตรวจสอบต้นฝรั่งของเราไปด้วยนะครับผมก็ดู
สังเกตนะครับมันก็จะมีหนอนถ้าเห็นใบมันห่อๆแบบนี้ก็ต้องแกะออกมาดูนะครับบางทีมันมีหนอนอยู่ข้างในก็ต้องแกะออกมาดูแล้วก็กำจัดนะครับไม่งั้นเนี่ยใบของเราจะไม่เหลือช่วงแรกเนี่ยใบมันยังน้อยนะครับเราก็ต้องหวงใบมันหน่อยเพราะว่าถ้ามีใบเยอะๆเนี่ยต้นฝรั่งมันจะยิ่งโตไวนะเพราะว่ามันจะสังเคราะห์แสงได้เก่งนะครับโอเคไปใส่ปุ๋ยกันเลยดีกว่าครับสำหรับช้อนที่ใช้นะครับผมก็จะใช้ช้อนแบบนี้นะครับเป็นช้อนตักไอติมนะครับเพื่อนๆมันไม่รู้ว่าปริมาณมันเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมใช้ช้อนตักไอติมนะครับเพราะว่าต้นมันขนาดนี้มันยังไม่ต้องการปุ๋ยที่มากมายอะไรนะครับเราก็ควรจะใส่ให้มันเหมาะสมนะครับเพื่อนๆถ้าใส่เยอะไปเนี่ยแทนที่มันจะมีประโยชน์มันจะกลายเป็นโทษนะครับสำหรับการใส่ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับใส่ให้มันห่างจากโคนประมาณ10 เซนนะครับเนี่ยผมก็จะค่อยๆโรยอย่างนี้ค่อยๆนะครับบางๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าต้นฝรั่งของเราจะไม่ได้กินปุ๋ยนะครับบางๆไว้ก่อนละดีนะครับเราก็ต้องสังเกตปฏิกิริยาของต้นฝรั่งเราด้วยนะครับหลังจากที่มันได้ปุ๋ยแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆแทนที่มันจะโตมันจะตายแทนนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาบัวมารดน้ำนะครับจะสาธิตให้เพื่อนๆดูแค่ต้นหนึ่งก็พอนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมเอาบัวรดน้ำมาแล้วนะครับเพื่อนๆหน้าตาของบัวรดน้ำอาจจะไม่เข้ากับหน้าผมเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นของลูกสาวยืมมานะครับเพื่อนๆสาเหตุที่เราจะต้องรดน้ำหลังจากที่ใส่ปุ๋ยทันทีเนี่ยเพราะว่าปุ๋ยมันจะไม่ละลายนะครับปุ๋ยเนี่ยมันโดนน้ำแล้วมันจะละลายเราก็รดไปเลยแบบนี้รดให้ชุ่มเลยครับรดต้นด้วยรดที่ต้นด้วยก็ดีนะครับมันจะได้สดชื่นนี่เลยนะครับแบบนี้เลยสำหรับใครที่ติดสปริงเกอร์ก็ไม่ต้องทำแบบผมก็ได้นะครับก็คือโรยปุ๋ยเสร็จแล้วก็เปิดน้ำเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ติดสปริงเกอร์ก็เลยต้องลำบากหน่อยนะเพื่อนๆโอเคมันก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยหายไปหมดแล้วละลายไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่อยากจะทำให้มันยาวนะครับเพื่อนๆก็คิดว่าควรจะทำสั้นๆก็น่าจะโอเคกว่าทำยาวๆเพราะว่าบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับบางคนก็อาจจะมีความรู้กว่าผมนะครับแต่บางคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมเน้นที่เป็นมือใหม่ยังไม่ได้มีประสบการณ์อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่มีประสบการณ์นะครับยังไม่มีความรู้ในเรื่องการทำสวนฝรั่งนะครับก็ต้องอาศัยความรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงลมนะครับเพราะว่าลมแรงนะครับที่ธาตุพนมลมแรงมากแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้เข้ามาชมคลิปของทางช่อง After Work แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามแล้วก็อย่าเพิ่งกดเลิกติดตามกันนะครับขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ